รอดสงสัยไม่รอดเอาอุ้ยมาแล้วครับโอเคมางั้นอุ้ยโดนสตันนะจะรอดไหมสงสัยยากเหมือนกันฮะนี่ไงตายล่วงหนึ่งติดโตพี่น้องดูเดินป้ายครับได้อะไรเนี่ยได้เนื้อได้ไหมไม่ได้ให้อันเดียวโอเคโอ้โหพอจะได้แต่อันลำบากเหมือนกันนะฮะพอจะแบบเนี่ยกว่าจะวิ่งอ้อมพายุไปกว่าจะมีเปิดประวัติเจอข้างในอีกเชี่ยแล้วก็เมื่อกี้นะมี3 ตัวเชี่ยทำอะไรไม่ได้เลยแบบปุ๊บปักอ่ะโอเคไปกันต่อนะฮะเสียเวลา32นะครับเหลืออีก8 นาทีตอนนี้เราก็หาหีบสมบัติเอาหีบสมบัติเล็กก่อนดีกว่าไหมแล้วก็เอาใหญ่นี่ไงใหญ่ตรงนี้เอาโอ้ยเอาดึงไปแล้วโยนกลับมาที่เดิมเชี่ยมันจะทรมานกันไปถึงไหนเอาไกลเลยตอนนี้โอ้โหไกลโอ้ยนี่ให้ยาอะไรมาไม่รู้นะครับนี่ไงยาอะไรยาขย่มมือเมื่อกี้ยาอะไรโอ้ยเอาโยนเข้ามาติดภูเขาเนี่ยกวนตีแล้วพายุนั่นไงโอ้โหต้องเยอะครับลอยแล้วผมมันจะเอามาส่งหรือเปล่าจะมาส่งให้ถึงที่หรือเปล่าเอาฝันเลยเอาเลยเอาไปขึ้นไปข้างบนมาแล้วกองไฟตรงกลางเลยพายุเพียบล้ำหน้าล้ำหลังเฮ้ยลอยแล้ว
ขวัญหายไปไหนหมดกล่องสมบัติหายไปไหนหมดเนี่ยเด้งไปเด้งมาอยู่นะฮะโอ้โอ้โอ้ปิวปิวกล่องหีบสมบัติหายไปไหนไม่รู้นะครับตอนนี้หาไม่เจอสักอันเลยครับมองไม่เห็นลอยแล้วลอยแล้วบินครับบินได้โอ้โอ้โอ้ยจะรอดไหมได้ลงถึงพื้นเนี่ยมาแล้วครับโอ้โหลงปุ๊บขึ้นอีกครับนั่นนะโอ้ไม่ได้ลงไม่ต้องหงต้องหาแล้วของขวัญอีก2 นาทีฮะจะหมดเวลาแล้ววันนี้เราคงได้แค่อะไรเนี่ยน่าจะได้อยู่ที่อันนี้อันนึงนะครับผมซับใหญ่1 อันเดี๋ยวเราลองเปิดดูว่าจะได้อะไรบ้างแล้วก็ได้อะไรมาเมื่อกี้ได้อันนี้อีก1 อันนะแล้วได้ยาให้กินด้วยนะครับ10,000ก็โอเคอยู่นะครับ10,000แต่วันนี้ได้ อันเดียวนะฮะหีบของขวัญก็ไปไหนไม่รู้แล้วหมดแล้วครับตอนนี้แล้วหนีจากตรงนั้นมาเปิดของขวัญดีกว่าอ้าวตรงนี้ก็ได้นะเดี๋ยวเรามาเปิดหีบของขวัญใหญ่ดูกันว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในยาที่ได้มามันเป็นเพิ่มการฝึกวิชาของเราให้ไวขึ้นนะฮะ10,000มันได้1 ชั่วโมงนะฮะเปิดของขวัญดูนะครับผมซับใหญ่ได้อะไรได้หินสีทองนะเมื่อกี้อันนี้ใช่ไหมนะครับนี่หวานเย็นฉ่ำมันเป็นยังไงเย็นฉ่ำพายุหมดลงแล้วนะครับ40หมดเวลาลงไปแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าที่เราไปเก็บมานะครับที่เราไปทำมาอันนี้แล้วก็อันนี้นะครับว่ามันเอาไปทำอะไรได้บ้างหรือว่าไปแลกอะไรได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันโอเค